สวัสดีค่ะและนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะน้องชายที่น่ารักของเก๋น้องชายหรือน้องสาวดีได้หมดเลยครับพี่น้องสาวนะคะน้องชัดของเรานั่นเองค่ะก็แน่นอนค่ะต้องบอกว่าชลดาชาแนลเดือนนี้เนี่ยเราต้อนรับแบบเดือนแบบว่าพรายมันพี่ก็สรรหาคนที่แบบว่ามีความสามารถพิเศษซึ่งไม่รู้ทำไมนี่พูดจริงไม่ได้ตั้งใจอวยนะนั่งคุยกับทีมงานว่าเอ๊ะเราจะเอาใครดีแบบว่าคนลุกหรือว่ามีของป่ะครับเนี่ยไม่จริงๆรู้สึกว่านี่พูดจากใจจริงๆนะคิดว่าให้เราหาคนที่มีความสามารถพิเศษในเดือนพรายมันนี่จะเป็นใครแล้วหน้าฉัดก็ลอยมาแล้วพี่ก็เอ๊ะตัวพี่ทำอะไรกับฉัดได้บ้างอะเมคโอเวอร์สิใครๆก็ต้องอยากเด็กถูกไหมใช่ครับพี่ก็คิดว่าถ้าพูดถึงเมคโอเวอร์เนี่ยจะเป็นใครไม่ได้เลยต้องน้องฉัดเท่านั้นครับผมคือแปลงคนสวยให้เป็นคนสวยมากๆขอบคุณคนธรรมดาให้กลายเป็นคนสวยคนที่ดูแบบเฉยๆสวยขึ้นไม่ได้อีกคือเหมือนแบบน่าจะดึงดูดเอาสิ่งที่แบบว่าเหมือนเขามีอยู่ในตัวเนี่ยพยายามดึงออกมามากกว่าเนี่ยแหละวันนี้พี่ก็เลยพาตัวเองพาร่างตัวเองนะมาให้ฉัดได้ดึงออกมานะครับอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้แต่งเสร็จแล้วก็คือสวยแล้วนะครับและแน่นอนนะคะต้องบอกว่าตอนนี้นอกจากน้องฉัดจะเป็นแบบเมคอัพที่เรารู้จักในแวดวงคือพูดจริงๆเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วเนี่ยเรายังมีโปรดักที่วันนี้อยากนำเสนอใช่ครับคือพี่เก๋อยากเชียร์โปรดักของคนไทยมากๆขอบคุณนะคะฉัดแบรนด์นี่วันนี้เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นแบบแป้งรองพื้นลิปสติกคือแบบลองใช้มาแล้วมันดีและพกพาได้ด้วยใช่ครับเดี๋ยวเราจะเรียกว่าไม่ได้ทาอินนะคะสาธิตให้ดูเลยดีกว่านะคืออันนี้อยากให้เห็นเลยว่าจริงๆสาวๆจะได้แต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ดูการเปลี่ยนลุควันนี้ไปด้วยมาดูดีกว่าว่าเก๋จะย้อนวัยได้แค่ไหนค่ะขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์เทคนิคการลงคอนซีลเลอร์นะครับของน้องชัดก็คือจะลงบริเวณที่เป็นช่วงใต้ตานะครับที่มันมีรอยค้ำเราจะแต้มแค่นี้พอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำค่อยๆกดแท็บนะครับบริเวณนี้กดลงไปเราจะไม่ลงนะครับคอนซีลเลอร์เนี่ยปาดไปจนเต็มใต้ตาเลยเพราะว่ามันจะทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยดูแบนแล้วบริเวณที่เป็นรอยค้ำอะครับมันก็จะไม่หายด้วยนะครับดังนั้นตรงไหนที่มีปัญหาแก้ไขเฉพาะตรงนั้นนี่พี่ทำผิดมาตลอดเลยนะแค่นี้ใต้ตาเราก็จะดูสว่างแล้วก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เยอะด้วยปิดข้างกับอีกข้างนึงเห็นไหมเพราะทุกทีเวลาพี่ทาพี่ก็จะปื้ดถึงนี่ไม่ใช่ผิดไม่ใช่ครับเอาแค่ตรงนี้ถูกต้องครับแต่ส่วนมากคนไทยจะตาป่องๆเนอะใต้ตาบวมๆใช่ใต้แต่คนเอเชียจะตาบวมๆพี่ก็เป็นนะนี่ดูสิเป็นป่องๆแต่จริงๆหนูว่ามันน่ารักนะจริงเหรอทุกคนมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันมันก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ของน้องชัดความสวยที่โดดเด่นคือเสน่ห์ที่แตกต่างแค่นี้ใต้ตาแบบว่าดูสว่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราลงแป้งวันนี้เราจะใช้2สีครับก็คือเบอร์ 2.5 กับเบอร์ 3ครับผมนะครับ 2.5 เนี่ยเราจะลงบริเวณกลางหน้าส่วนเบอร์ 3เราจะลงขอบหน้าผู้หญิงหลายคนเนี่ยชอบถามว่าทำไมเราต้องใช้แป้ง2เบอร์ในการแต่งหน้าคือจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเวลาเราลงรองพื้นนะครับบางทีเรายังใช้รองพื้นผสมสีกันเลยกลางหน้าสว่างขอบหน้าเข้มดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกถ้าเกิดเราจะใช้แป้ง2สีในการแต่งหน้าเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราทาแป้งอย่างเดียวจะเป็นยังไงนะครับน้องฉัดก็จะชอบใช้เป็นแปรงครับแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเวลาเกลี่ยเนี่ยน้องฉัดจะใช้แป้งนะครับค่อยๆแท็บบนหน้าเบาๆก่อนอย่างอันนี้ขอบหน้าก็จะเริ่มใช้เบอร์ 3แล้วเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีการไล่เฉดอย่างขอบหน้าผากสังเกตว่าคนเราเนี่ยกลางหน้าจะสว่างตรงนี้ครับมันจะเข้มใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเราลงเนี่ยขอบเนี่ยมันต้องมีความเข้มนิดนึงเพื่อที่ว่าให้สีเนี่ยมันดูไล่สเต็ปกันนะครับหลังจากที่เราลงพวกพาวเดอร์หรือผิวสกินแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงเราขาดไม่ได้นั่นก็คือการทาลิปบำรุงริมฝีปากนะครับดังนั้นเราต้องทาลิปบำรุงด้วยส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ไม่ทาลิปเซรั่มบำรุงฝีปากจะเกิดปัญหาก็คือว่าพอทาแล้วนะฮะลิปสติกขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นคราบเพราะว่าริมฝีปากมันแห้งเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วนิดนึง
เราจะใช้คิ้วแล้วเดี๋ยวหนูว่าจะดึงความสูงคิ้วขึ้นนิดนึงตรงมุมแล้วก็จะหักปลายลงนิดนึงค่ะชลดาชาแนลจ๋า อันนี้อแมนด้านะแบบแข็งๆนิดนึง ส่วนอันนี้มาริยา เอาฝรั่งหรือเอาแขกดีคะ ตัวนี้ฉีดมันก็จะแบบว่าช่วยยกโคนผมได้เลยเรียบร้อยครับเก๋และนี่แหละค่ะ Makeover Look ค่ะไม่รู้ว่าจะย้อนไว้ได้ขนาดไหนแต่ว่าเนี่ยชั่วโมงครึ่งเองนะคะดูสิหน้าผมทานฟิชออยล์ผมยาวเร็วมากใช่ครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนดีมากผิวก็เลยสวยมากใช่เลยนะครับขอบคุณทีมน้องฉัดมากๆนะคะเป็นยังไงบ้างครับเป็นการทำงานที่แบบมีความสุขมากจริงๆเลยรู้สึกวันนี้ได้พลังงานบวกดีๆมากๆแล้วก็แบบน้องๆทีมรุ่นใหม่ทุกคนว่าเจอน้องฉัดเองไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกทีมทุกคนถึงรักน้องฉัดแบบนี้นะคะฝีมือดีน่ารักจิตใจดีแล้วทุกคนก็แบบมองโลกในแง่ดีก็เป็นกำลังใจฝากติดตามน้องฉัดด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ใครสนใจเดี๋ยวจะมีผิวเนียนสวยใสกระจ่างแบบนี้นะนี่ฉัดคอสเมติกนะคะของเขาเนี่ยดีจริงๆเลยเราควรจะสนับสนุนแบรนด์ไทยนะให้แบบไปอินเตอร์ไม่พอไปสู่จักรวาลเลยนะคะใครที่ชอบเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับชลดาชาแนลด้วยนะคะขอบคุณมากต้องบอกว่าเป็นเทปสุดท้ายของไพร์มันที่เก๋ภูมิใจมากๆแล้วก็ภูมิใจแทนน้องชายคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปถ่ายแบบต่อดีกว่าไปดูเดี๋ยวเบื้องหลังภาพเนี่ยนี่วิดีโอเห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะยังดูดีขนาดนี้เดี๋ยวภาพนิ่งจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe นะคะกับเก๋อแกที่ชลดาชาแนลนะคะ